ด่าโคตรสะใจอ่ะมีอะไรครับผมมีให้ผมมีฉีดมาป่าครับคุยอะไรกันยังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องพูดอะไรงงหมดละนี่คือผลของการพูดมากของนายจริงปะแบบนี้ก็ได้เหรอได้หมดเลยได้ปะได้ลองไว้ข่าวนะมันชื่อประจำหลักพี่เปลี่ยนชื่อบอกเพื่อนบอกพี่ FC กาเลยเอ้ยซีซั่นก่อนเนี่ยซีกาดำแล้วซีซั่นนี้วิจารเพื่อแต่ว่าตัวมากอ่ะโอ้นั่นใช้แบ็คบ็อกนะเว้ยแล้วได้บทคิดได้หรอมือลั่นไปกดบทหนึ่งว่าจะฟาดพวกหนึ่งตะเกามือลั่นเวลาตั้งค่าไว้บอกว่าอย่าเลย ใจเย็นเอ้าทำไมคนอยู่ส่วนผมวะเอาคูโหลแล้วต้องมีเสียงกดหายที่เมาไอ้แย่เจ็บบอยไม่เห็นยังไงโอ้ยเย็นเจ็บคอบอลแต่งเรียไม่กับมิกกี้เมาส์ไงสัตว์นี่ก็ได้นะพออะไรเจ็บคอที่มันไม่เจ็บคอแล้วก็ไม่มิกกี้เมาส์ไงเสียงมันเหมือนไมโครโนเถื่อนอะเคยฟังปะขอแล้วแต่มิกกี้เมาส์มากกว่ามิกกี้นะตอนนี้เป็นโดนัลด์ดักเลยไอ้สัตว์กูไม่รู้เรื่องเหี้ยมิกกี้เมาส์เนี่ยนะคีย์ว่ะมันแพง4 คีย์ได้อย่า4 คีย์5 คีย์ทำไมเส้นเดียวกันกับทีนเลย
หัวเจ็บคอไอ้เนี่ย ของพี่นั่นไหนอ่ะ ทั้งหัวชิ้นอ่ะ ไอ้ชิ้นไหนสรุปทั้งหมดเหรอ เหี้ย1,500ละมั้งที่แตกก็เยอะนะ เยอะที่สุดแล้วของ มีอะไรพี่เห็นว่าผมแอร์ช็อตไอ้กองอ่ะเปล่าอ่ะ คือต้องไม่รู้เรื่องนะไอ้นะ วันที่สไนเปอร์ไม่ ที่ผมแอร์ช็อตผมเล่นเดโมแอร์ช็อตไอ้กอง2เปล่าอ่ะ ชุดเทรด ซึ่งที่เห็นนะ เอาจริงนะไม่น่าเรื่องอะไรหรอกแต่ถ้าเรื่องจัมโพสเซตได้เลย พี่โปรเซกพี่จำได้ไหม จำได้แรก ว่าผมจำได้ ๆเอาความจริงนะถ้าพูดถึงตอนที่อยู่ GR คนแรกคือไอเปรมคนที่สองก็คือไอมั้งไอจำได้ ดูแลคุณโหดอะ คนที่สามลงน้ำบูแบร์เร็วยอมรับเลยว่าบูแบร์เร็วมากได้ของ ไม่โอ้เหือรู้จักคนวิ่งเร็วไหม พี่แคนแล้วพี่ที่พี่บอกแคนเลยนะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรนะ แคนเลยนะพี่แคนเลยนะพี่ที่พี่บอกเจ มันจะมันเสียงมันแซ่หรือบ้าดี แคนนะพี่ที่พี่บอกแกแคนแหละ แค่ไหน เฮ้ยเพื่อนยา พี่บอกอะ ไม่ได้ค่าน่ะ อีอ่ะ พูดผิดของ พูดผู้ใหญ่มันไม่ค่อยได้ยิน แคน GE ใช่ไหมพี่หรือว่าอะไร เด็ดช็อต เจ็ดกูเจ็ดเล็กอะตามจริงอะไปแปลนี่ควรบล็อกแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าบล็อก เดี๋ยวเจอเลยทำไม จะบอกเต็ดแคนมาก่อนให้ดูเมื่อก่อนนะคนชอบเล่นโซเดอร์เลย มาต่อมาดิว้าว ข้ามาเยี่ยม วันนี้มาต่อมา คอมเมนต์จริง มันต่อฟัน โดน เนี่ยพี่คนที่โหลฝั่งแดงอ่ะจำแบบ มึงขึ้นนั่งพูดแค่นี้คมแล้วเหรอ คนไหนอะ ขึ้นนั่งพูดแค่นี้ก็เลยโดนชมตา แดงที่โหลนะ ลอง ยัง สุด ไม่ ท้าย จ ล ริ อง ง สุด อ่ะ ท้าย ไอ้เนี่ย ไม่ใช่ไดเปอร์ ไม่ใช่ดิคนที่4ฝั่งน้ำเงินพี่จำแบบโปรเซกไป ผมจำไม่เป็นอ่ะ คนที่สี่ฝั่งเงินจำโปรเซสเป็นเหรอครับว่า ไป จำแบบโปรเซกเลยอ่ะจำใบกลางอ่ะ ร้อยมาต่อมา หมัดอะไรเงี้ยมึง จริ มี ง หมั นะ ดเหรอ นี่ เงี้ย อั เป็น น ที่นะอันนี้ วายมันเป็นไม่หมัดเลยมีหมัดเยี่ยวควายนั่นแหละวะเยี่ยควายแล้วมีหมัด ฝึกจำแบบคนเดียว เยี่ยวควายมีหมัด ซ้ำจำโปรเซสเลยไม่ซ้อมจำแบบอื่นแหละ มันเป็นแบบโปรเซกหรือว่าไม่ได้ฝึกเลย ฝึกแค่โปรเซสอย่างเดียวคือฝึกแค่โปรเซสอย่างเดียวแล้วเนี่ยค่อยตามมา อย่า อะไรควายอะไรมึงด่าเลยยังไงเงี้ย จ
จำมืออื่นที่ไม่ ทำไมอ่ะมึงจะป้องมึงทำไมอ่ะ จำมืออื่นนี่คือไม่ได้ฝึกนะฝึกแค่โปรเซสแล้วก็มาได้บัตรเลย ใช้ได้มึงนี่ เพราะความจริงเมื่อก่อนฝึกแค่4 วันก็พอสู้ไอ้แล้ว อะไรเนี่ย ฟัน มึงใช้ได้มือเล่นผมเล่นหน่อย ฟันได้ตัวเดียวพูดโอ้โหร้องใหญ่เลยอ่ะฟันได้ตัวเดียวไอ้เหี้ย อะไรมึงอย่าบ่นอย่างเงี้ยมึงปากแดกคาไปควาย เสียงมิกกี้เมาส์หายไปไหนแล้ววะ เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรของมึงมีควายมึงกากเองเนี่ยมึงโง่มึงหักใจสมองได้ หัวแตกดิไอ้ควายไอ้บอกกากที่อะไรกากมึงยิงหัวมึงนัดเดียวควาย อะไรหัวเงี้ยมึงยิงตัวกันเป็นเงี้ยสายตามึงเงี้ยไอ้กูส่งไป4 สัญญาไปสัตว์ ไหนใช้ปืนกลใช่ไหม ว้าว ใช้ปืนกลไม่เนี่ยเราฟันตายแล้ว คิดแม่งควาย2 ตัวคนเป็นใจมันเกิดเป็นควาย ข้างหลังเงียบ เงียบไปสัตว์มึงเงียบเหรอเงียบเหรอสัตว์มึงเงียบทำไมวะ เมื่อ เงียบ ก่อน ทำไม แรมโบแคมนึ่งมันที่สุดแล้ว นี่ เงียบทำไม กำลังฆ่าคุณอยู่ เงียบทำไมอ่ะเงียบทำไมโอ้เงียบไอ้ควายเงียบเลยดีเลยอ่ะจะได้เป็นสาระของพวกละ I am a magic